สวัสดีครับผมแฮมชูบิดูนะครับวันนี้จะมาสอนการเล่นกีตาร์เพลง We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year ก็เอาไปฝึกเล่นนะครับก่อนวันคริสต์มาสนะครับหรือว่าเล่นตอนปีใหม่ก็ได้นะครับเพลงนี้ก็น่าสนใจในการฝึกมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่มีจังหวะแบบ3 4นะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1ที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนใครนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มที่มือซ้ายก่อนนะครับการจับคอร์ดในเพลงนี้นะครับมีคอร์ด G นะครับแฮมเล่นอยู่ในคีย์ G นะครับก็จะเหมาะกับผู้ชายเสียงต่ำๆแล้วก็ผู้หญิงเสียงสูงๆนะครับคอร์ด G แฮมจับเป็นแบบนี้เลยเป็น G เต็มเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะฮะแล้วก็คอร์ด C ส่วนมากใช้เป็น C ซัด2นะครับหรือบางคนชอบเสียงแบบคอร์ด C ปกติก็ได้แล้วก็จะมีคอร์ด We wish you a Merry Christmas อันนี้คอร์ด A นะครับมันจะเป็นคอร์ดนอกคีย์นะคอร์ด A แล้วก็คอร์ดD ด็อกต่อไป We wish you a Merry Christmas ตัวนี้คอร์ด B 7นะครับให้มาจับเป็นรูปแบบทาบจับตามนี้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครแบบทาบไม่ได้นะครับก็แนะนำให้จับเป็นรูปแบบนี้นี่คือรูปตำแหน่งในการจับให้นะฮะแล้วก็คอร์ด E minor E minor ผมชอบจับเป็น E minor เต็มนะครับก็เติมนิ้วนางนิ้วก้อยช่องที่3สายที่2กับสายที่1And a happyก็มีแค่นี้นะครับคอร์ดทั้งหมดนะครับต่อไปมาดูแพทเทิร์นมือขวานะครับเพลงทั่วๆไปเนี่ยจะนับจังหวะเป็นแบบ1 2 3 4 1 2 3 4จะนับ1 2 3 4ไปเรื่อยๆแต่เพลงเนี่ยจะนับเป็น1 2 3 1 2 3เป็นจังหวะ3 4นะฮะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3นะครับมันจะเปลี่ยนคอร์ดจังหวะที่1นะฮะ1 2 3 12 3 1 2 3 1 We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year ตอนสุดท้ายเนี่ย Happy New Year แฮมจะเปลี่ยนคอร์ดจังหวะที่3กับจังหวะที่1 1 2 3 1 Happy New Year นะครับคอร์ด D ด็อกไปคอร์ด GHappy New Year ถ้ามือใหม่ฝึกตอนแรกเนี่ยดีดลงอย่างเดียวก็ได้ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year เนี่ยฝึกดีดลงอย่างเดียวนะฮะถ้าฝึกคล่องแล้วเนี่ยแฮมแนะนำให้ดีดจังหวะแบบเต็มนะฮะมันจะเป็นแบบลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะมันจะเป็น We wish you a Merry Christmas Weลองฝึกช้าๆกันดูนะครับแล้วก็เพลงนี้มันจะมีอีกท่อนหนึ่งนะครับคอร์ดก็จะแตกต่างจากเดิมนะครับมันจะเป็น Good tidings we bring to you and your kin We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year จังหวะการเล่นเหมือนเดิมนะครับแค่คอร์ดเปลี่ยนนะครับตอนแรกก็จะเป็นคอร์ด G ไปดีแล้วก็ C ไปดีแล้วก็ G 2ห้อง Christmas แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับมันจะติดกันก็คอร์ดก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะเล่นทั้งหมดแบบช้าๆนะครับ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year Good tidings we bring to you and your kin We wish you a Merryยังไงเอาลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ Happy Merry Christmas นะครับ